หากท่านฝึกทักษะนี้ความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดครับนั่นคือทักษะการเล่าเรื่องครับ The storytelling ทุกอย่างในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานคือเรื่องของการขายและการขายที่จะส่งพลังได้จะต้องเกิดขึ้นผ่าน storytelling คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแล้วถ้าเราต้องการฝึกทักษะการเล่าเรื่องให้ทรงพลังเราจะฝึกได้อย่างไรนี่เป็นที่มาของคอร์สออนไลน์ของ The Library ครับ The Master of Empowerment Storytelling คู่มือจิตวิทยาการสื่อสารให้เข้าถึงใจคนหากคุณผู้ฟังท่านไหนต้องการเรียนรู้เรื่องของ Storytelling กับทาง The Library เลยและตัวผมเองนะครับเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ The Master of Empowerment Storytelling ครับเรียนเชิญทุกท่านและไว้เราเจอกันนะครับใน The Philosophy Episode นี้ครับเราจะมาพูดถึงหนึ่งในพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์กันทุกท่านได้ยินอะไรไหมครับความสงบครับนี่คือเสียงความสงบนี่คือเสียงที่มีพลังอำนาจมากที่สุดเป็นเสียงที่เราควรเข้าถึงให้มากที่สุดนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนอื่นเลยในหัวข้อนี้ครับ The Power of Silence พลังของความสงบในจิตใจจะทำให้คุณเข้าถึงทุกความปรารถนาในชีวิตเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นซึ่งตามแบบฉบับของ The Philosophy ครับผมมีเรื่องราวหนึ่งจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าคิโยชิครับเด็กหนุ่มคนนี้ครับเป็นเด็กหนุ่มชนบทชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งซึ่งเขามีความฝันอย่างหนึ่งตั้งแต่เด็กครับเขาต้องการเข้าใจเหตุผลในการมีชีวิตและจิตวิญญาณของการเป็นมนุษย์คิโยชิเด็กหนุ่มคนนี้ครับก็พยายามศึกษาเข้าถึงตำราปรัชญาเซนปรัชญาแห่งความสงบรวมถึงปรัชญาต่างๆในโลกใบนี้แต่เมื่อศึกษาไปเท่าไหร่คิโยชิก็รู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปปฏิบัติให้ตัวเองเข้าถึงแก่นของชีวิตได้อย่างไรเมื่อเวลาผ่านไปครับคิโยชิก็ได้ยินข่าวลือหนึ่งที่ว่ามีอาจารย์คนหนึ่งที่เข้าถึงจุดสูงสุดของการมีชีวิตอยู่ในอารามแห่งหนึ่งบนยอดเขาสูงครับหลังจากนั้นครับคิโยชิก็เก็บข้าวเก็บของครับเดินทางฝ่าลำน้ำฝ่าห้วยเข้าป่าเดินขึ้นเขาเพื่อที่จะไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าฮิโรชิครับอาจารย์ฮิโรชิครับท่านพำนักอยู่ในยอดเขาสูงครับปลีกวิเวกจากสังคมและผู้คนในที่แห่งนั้นอาจจะเรียกว่าเป็นสำนักก็ได้ครับมีแค่เพียงความสงบและผู้ที่ต้องการเข้าถึงจิตวิญญาณของตนเท่านั้นที่จะไปในที่แห่งนั้นซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปพอสมควรครับคิโยชิก็มาถึงสำนักของอาจารย์ฮิโรชิครับคิโยชิก็เลยเลือกที่จะเดินเข้าไปกล่าวคำทักทายเพื่อที่จะให้อาจารย์ฮิโรชิรับเป็นศิษย์คิโยชิก็บอกว่าข้าต้องการเข้าถึงจิตวิญญาณของการมีชีวิตข้าเรียนรู้หลายตำราแต่ข้าก็ไม่ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยข้าอยากให้ท่านอาจารย์รับข้าเป็นศิษย์แล้วสั่งสอนชี้แนะแนวทางไปสู่ความปรารถนานั้นให้ข้าทีอาจารย์ฮิโรชิครับเห็นเด็กหนุ่มคนนั้นเข้ามาก็ไม่ได้พูดอะไรนั่งจ้องหน้าคิโยชิจนเขารู้สึกประหม่าครับอาจารย์ก็นั่งจ้องหน้าอยู่อย่างนั้นอาจารย์มองไปที่เด็กหนุ่มไม่ได้กล่าวอะไรออกมาจากนั้นเขาก็หยิบก้อนหินก้อนหนึ่งให้คิโรชิครับอาจารย์หยิบก้อนหินก้อนนั้นแล้วก็โยนลงไปที่เนินเขาคิโยชิเห็นอันนั้นก็งงครับอาจารย์ท่านทำอะไรอาจารย์เมื่อโยนก้อนหินลงไปครับก้อนหินก็ตกกระแทกหน้าผากระแทกภูเขาเกิดเป็นเสียงก้องกังวานมีเสียงดังสะท้อนกันไปสะท้อนกันมาคิโยชิเห็นดังนั้นก็เลยดูสิ่งที่อาจารย์ทำสักพักหนึ่งอาจารย์ฮิโรชิหันมาถามคิโยชิว่าเจ้าหนูเมื่อกี้เจ้าได้ยินเสียงอะไรหรือไม่คิโยชิก็ตอบกลับไปเลยว่าข้าได้ยินเสียงหินกระทบกับภูเขามันดังสนั่นมันสะท้อนกันไปสะท้อนกันมาสักพักหนึ่งครับอาจารย์ฮิโรชิก็จ้องหน้าเด็กหนุ่มอีกครั้งหนึ่งจ้องประมาณ 20-30 วินะครับสักพักหนึ่งเขาก็ถามว่าแล้วทีนี้เจ้าได้ยินอะไรหรือไม่คิโยชิก็งงครับว่าข้าไม่ได้ยินอะไรเลยครับข้าก็แค่ดูสิ่งที่ท่านเพิ่งทำไปเมื่อกี้อาจารย์ฮิโรชิก็บอกท่านลองฟังดีๆสิบริเวณรอบๆนี้มันมีเสียงหนึ่งเป็นเสียงที่บริสุทธิ์เป็นเสียงที่ทรงพลังที่สุดเสียงนั้นคือความสงบท่านได้ยินเสียงสายลมเสียดสีกับใบไม้หรือไม่ท่านได้ยินเสียงแม่น้ำกำลังไหลผ่านไปผ่านมาท่านได้ยินเสียงลมพัดผ่านตัวท่านผ่านหูท่านได้ยินเสียงการเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลหรือไม่นั่นต่างหากคือเสียงที่ทรงพลังที่สุด
นี่คือหนทางที่จะทำให้ท่านเข้าถึงจุดสูงสุดของการมีชีวิตจงใช้เวลาทุกวินาทีในการค้นหาเสียงเหล่านี้ให้เจอถึงแม้รอบตัวท่านจะมีเสียงรบกวนอะไรมากมายไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องสนใจแต่อย่างใดเพราะเสียงแห่งความสงบที่เจ้าจะต้องค้นหาใช่ว่ามันจะอยู่ในโลกภายนอกในจิตวิญญาณของเจ้าก็มีเสียงนี้อยู่จงฟังเสียงนั้นตามเสียงนั้นไปนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างอาจารย์ฮิโรชิกับเด็กหนุ่มคิโยชินะครับและหลังจากนั้นครับอาจารย์ฮิโรชิก็บอกเด็กหนุ่มว่าทีนี้ลองฟังเสียงแห่งความสงบอีกครั้งหนึ่งดูทีนี้คิโยชิครับก็ตั้งใจฟังเสียงความสงบเขาได้ยินเสียงสายลมเขาได้ยินเสียงสายน้ำได้ยินเสียงแสงแดดเสียงก้อนหินหล่นลงมาจากภูเขาบ้างอะไรบ้างแต่เมื่อเขาอยู่กับเสียงนั้นไปสักพักครับคิโยชิค้นพบสิ่งหนึ่งเขาเจอสิ่งที่เรียกว่าความคิดครับระหว่างที่เขาอยู่กับความเงียบสงบความคิดต่างๆนานาฟุ้งซ่านไปหมดเลยความคิดถึงบ้านความกลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอดีตที่เจ็บปวดผุดขึ้นมาในหัวของคิโยชิตลอดเลยครับทีนี้คิโยชิก็งงว่าท่านข้าอยู่กับเสียงแห่งความสงบก็จริงแต่ภายในของข้ามันไม่ค่อยจะสงบเท่าไหร่มันมีความคิดผุดขึ้นมาตลอดเลยอาจารย์ฮิโรชิก็หัวเราะครับแล้วก็บอกว่านั่นแหละเมื่อเจ้าพยายามฝึกฝนอยู่กับเสียงความสงบนั้นมากขึ้นความคิดของเจ้าจะบริสุทธิ์ไปเองคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ไม่มีโอกาสที่จะได้มาอยู่กับเสียงความสงบนี้ด้วยซ้ำเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในหนึ่งวันความคิดที่แล่นเข้ามาในจิตวิญญาณหรือในความคิดของเขาเป็นความคิดที่ดีหรือความคิดที่แย่พวกเขาไม่แม้แต่จะกลับมาทบทวนด้วยซ้ำแต่ตัวเจ้าในวันนี้มีโอกาสได้กลับมาค้นพบสิ่งนั้นแล้วจงรักษากิจวัตรหรือนิสัยนั้นให้ดีนี่คือคำสอนที่เราจะมอบให้กับท่านครับคิโยชิเมื่อเติบโตขึ้นครับก็จำคำสอนของอาจารย์ฮิโรชิไปใช้ทั้งชีวิตครับเมื่อเติบโตขึ้นฮิโยชิก็เริ่มเป็นนักปราชญ์เริ่มมีโอกาสได้ถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับคนรอบข้างแล้วในแต่ละวันครับคิโยชิใช้เวลาอยู่ท่ามกลางความสงบในแม่น้ำที่มีน้ำตกไหลผ่านคิโยชิได้ยินถึงเสียงน้ำเสียงลมที่แทรกตัวเสียงใบไม้ที่เสียดสีกันคิโยชิใช้เวลาฝึกฝนให้ตัวเองอยู่กับเสียงความสงบจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีคิโยชิก็เติบโตขึ้นกลายเป็นนักปราชญ์ชั้นยอดครับและเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่ามนุษย์ทุกคนล้วนเชื่อมโยงกับพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จักรวาลได้สร้างมามันคือความสงบครับคุณผู้ฟังและยังไม่จบแค่นั้นครับพอคิโยชิตอนแรกเป็นลูกศิษย์ได้มาเป็นนักเรียนของอาจารย์ฮิโรชิอาจารย์ฮิโรชิก็แก่ครับแล้วก็เสียชีวิตจากโลกนี้ไปคิโยชิก็เลยมาแทนที่อาจารย์ท่านนั้นในวันหนึ่งครับคิโยชิได้เลื่อนขั้นเป็นนักปราชญ์คิโยชิได้ถูกขอร้องจากคุณพ่อท่านหนึ่งครับซึ่งเขามีลูกอยู่2คนเขากลุ้มใจกับลูกชายทั้งสองนี้มากเพราะคุณพ่อเป็นเฒ่าแก่ครับก่อร่างสร้างธุรกิจขึ้นมาเองแล้วลูกชาย2คนมีความคิดเห็นด้านธุรกิจที่ไม่ลงรอยกันก็ทะเลาะกันบ่อยมากเลยบางครั้งก็เพียงแค่มีอะไรปะทุนิดหน่อยก็ไม่ลงรอยกันแล้วคุณพ่อก็จึงมาปรึกษาว่าท่านข้าจะต้องทำอย่างไรลูกๆทั้งสองของข้าถึงจะไม่ตบตีกันสักทีในฐานะที่ตัวข้าเป็นพ่อข้ารู้สึกเจ็บปวดมากที่เห็นลูกๆของข้าไม่สามัคคีซึ่งกันและกันคิโยชิฟังดังนั้นครับก็เงียบแล้วไม่ได้พูดอะไรสักพักหนึ่งก็บอกว่าเอางี้แล้วกันท่านเราขอให้ท่านเชิญลูกๆทั้งสองของท่านมาที่สำนักแห่งนี้แล้วเดี๋ยวเราจะสอนวิชาที่ลึกซึ้งที่สุดในการปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันให้ลูกของท่านเองคุณพ่อได้ฟังดังนั้นก็ดีใจครับก็เลยเรียกลูกๆของเขามาที่สำนักในที่สุดพี่น้องทั้งสองก็ได้เจอกับอาจารย์คิโยชิสิ่งที่อาจารย์คิโยชิทำครับท่านอาจารย์คิโยชิไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับแต่ก็แค่บอกว่าตามเรามาพี่น้องทั้งสองครับก็เดินตามอาจารย์คิโยชิไปในสถานที่แห่งหนึ่งในที่แห่งนั้นมีสายน้ำไหลผ่านมีน้ำตกมีสายลมคือที่เดียวที่นักปราชญ์หรืออาจารย์คิโยชิใช้เวลาอยู่กับความสงบนั่นเองอาจารย์คิโยชิก็บอกว่าเราขอให้ท่านทั้งสองนั่งอยู่ในที่แห่งนี้ฟังเสียงสายน้ำฟังเสียงสายลมหากมีความคิดอะไรผุดขึ้นมาไม่ต้องไปสนใจเพราะท่านกำลังอยู่ในที่ที่สงบที่สุดขอให้ท่านอยู่กับเสียงนั้นให้มากที่สุดสักพักหนึ่งครับพี่น้องทั้งสองก็ฝึกตามอาจารย์คิโยชิเลยครับฟังเสียงสายน้ำฟังเสียงสายลมจนท้ายที่สุดมันเกิดการตื่นรู้ขึ้นครับพี่น้องทั้งสองเกิดการตื่นรู้ท่ามกลางความสงบที่ว่าเอ๊ะหรือว่าก่อนหน้านี้เราจะอารมณ์หุนหันพลันแล่นไปเลยต้องทะเลาะกันตลอดเลยหรือก่อนหน้านี้
เราใส่ใจเรื่องเล็กน้อยมากเกินไปแต่มองข้ามความรู้สึกของอีกฝ่ายพี่น้องทั้งสองครับอยู่ดีๆก็เกิดการตื่นรู้โดยที่ไม่มีใครไปชี้แนะไปสั่งสอนอะไรเลยครับเขาแค่นั่งอยู่กับความสงบเท่านั้นเองคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับและในที่สุดครับพี่น้องทั้งสองก็กลับมาพูดคุยกันด้วยเหตุและผลอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางโลกที่วุ่นวายและโกลาหลนี่คือเสียงที่มีพลังที่จะทำให้มนุษย์ได้กลับมาควบคุมชีวิตของตัวเองนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังนะครับจนท้ายที่สุดนักปราชญ์หรืออาจารย์คิโยชิก็เติบใหญ่มีลูกศิษย์นับร้อยนับพันแล้วก็แก่จากโลกนี้ไปเช่นกันกลายเป็นวัฏจักรของชีวิตนั่นเองแต่สิ่งที่มันสำคัญมากเลยก็คือ the power of silence ครับพลังของความสงบส่วนที่ผมชอบที่สุดก็คือการที่พาพี่น้องทั้งสองมาฟังเสียงแห่งความสงบมาอยู่ท่ามกลางโลกแห่งความสงบของตัวเองและสักพักหนึ่งพี่น้องทั้งสองก็เกิดการตื่นรู้เกิดการมีเหตุและมีผลกันมากขึ้นโดยที่ไม่มีใครไปชี้แนะไปสั่งสอนอะไรเลยคุณผู้ฟังว่ามันมหัศจรรย์ไหมครับในแต่ละวันนะครับผมเชื่อว่าทุกวันนี้คุณผู้ฟังก็เจอความวุ่นวายความโกลาหลบางท่านทำงานก็แต่ละวันก็จะมีความเครียดเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เราได้ลองเอาเวลาบางส่วนมาอยู่กับเสียงนั้นบ้างหรือเปล่าครับเสียงความสงบหลังจากนี้แหละครับผมจะเอาคู่มือและก็ปรัชญาบางส่วนจากไอเซลแกงเกอร์นะครับที่พูดถึงเรื่องความสงบมาให้คุณผู้ฟังเราจะมาเริ่มที่ประโยคชวนคิดหนึ่งก่อนครับ all profound things and emotion of things are preceded and attended by silence ทุกสรรพสิ่งและทุกสภาวะล้วนดำเนินเป็นพลวัตท่ามกลางความสงบข้อที่หนึ่งครับ the quieter you are the more you hear ยิ่งท่านอยู่กับความสงบมากเท่าไหร่ท่านจะได้ยินสิ่งหรือเสียงที่คนอื่นไม่มีทางสัมผัสมากขึ้นคนที่เป็น introvert น่าจะเข้าใจสิ่งนี้ดีนะครับเวลาที่คนรอบข้างมีเสียงวุ่นวายไปหมดแต่ใครก็ตามที่เงียบสังเกตแล้วก็ค่อยๆคิดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคนที่มีนิสัยแบบนั้นครับมักจะมองเห็นโอกาสหรือมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็นมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาเราปฏิสัมพันธ์กับคนที่รับฟังเก่งจะเป็นคนที่ดูฉลาดจะเป็นคนที่เก็บข้อมูลอะไรได้มากกว่าเสมอยกตัวอย่างผู้ชายสองท่านนะครับคนแรกก็คือเดวิดทอโรครับเป็นผู้เขียนหนังสือวอลเดนครับสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของเขาก็คือเขายอมละทิ้งปลีกวิเวกตัวเองนะครับเดวิดทอโรจบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับแต่เขาตั้งใจที่จะค้นพบสิ่งหนึ่งครับความจริงครับในหนังสือวอลเดนครับคุณเดวิดทอโรเขาพยายามที่จะค้นหาคำตอบว่าความจริงของชีวิตคืออะไรในโลกทุนนิยมที่ทุกคนต่างแข่งแย่งชิงดีเรื่องผลประโยชน์ซึ่งกันและกันแต่ทำไมทุกอย่างมันดูเหมือนเป็นภาพลวงตาไปหมดเลยเงินที่เราทวินหามาทั้งชีวิตจริงๆมันก็เป็นเรื่องสมมติที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วทำไมเราถึงยอมสละชีวิตเพื่อสิ่งนั้นเดวิดทอโรครับสงสัยในสิ่งนี้มากก็เลยเลือกที่จะพาตัวเองนะครับไปอยู่ในป่าข้างบึงวอลเดนครับเขาเลือกที่จะปลูกกระท่อมแห่งนั้นเลยซึ่งกระท่อมแห่งนั้นครับข้างในก็จะมีโต๊ะมีเตียงเท่านั้นเลยครับแล้วก็หนังสืออีกกองหนึ่งและเขาใช้ระยะเวลาอยู่ในที่แห่งนั้นนานมากนะครับผมเองก็จำช่วงระยะเวลาไม่ได้แต่สิ่งที่เขาค้นพบก็คือความสุขครับความสุขในที่แห่งนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับคุณผู้ฟังมีแค่ป่าครับมีแค่กระรอกบางทีไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามีงูด้วยหรือเปล่านะครับมีโต๊ะมีเตียงมีแค่นั้นเลยครับแต่เขาค้นพบความเรียบง่ายที่แท้จริงของชีวิตและความสงบครับเขาได้ปลีกวิเวกออกมาจากสังคมที่วุ่นวายและเขาก็ได้ค้นพบว่าแท้จริงแล้วความสุขทั้งหมดมันอยู่ในโลกภายในหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยไล่ล่าตามมามันเป็นภาพลวงตาพอเขาได้ปลีกวิเวกมาอยู่กับความสงบจริงๆเขารู้สึกว่านี่แหละคือเหตุผลในการมีชีวิตและเขาก็ได้ไอเดียได้แนวคิดอะไรต่างๆแล้วก็เขียนลงไปในหนังสือวอลเดนกับผู้ชายอีกท่านหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำทางปรัชญาเต้าเต่อจริงเล่าซื้อครับท่านเล่าจือครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ประพันธ์บทตำราเต้าเต่อจริงสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์มากเลยก็คือท่านเล่าจือจะใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับนั่งฟังเสียงสายน้ำเสียงสายลมและอยู่สักพักหนึ่งเขาก็ได้ตื่นรู้ว่าแท้จริงแล้วความสมดุลในการมีชีวิตคืออะไรแล้วท่านก็ได้ประพันธ์บทตำราเต้าเต่อจริงขึ้นมาเขาไม่ได้ไปพูดคุยกับใครเขาอยู่กับความสงบแล้วความสงบนั้นทำให้ท่านเล่าจื้อได้กลับมาทบทวนจิตวิญญาณของตัวเองได้กลับมาทบทวนกฎระเบียบทางจักรวาลครับผมชอบเรื่องราวหนึ่งมากที่ว่าทำไมจักรวาลถึงเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์สมมุติว่าคุณผู้ฟังเปิดดูนาฬิกาที่ผมใส่อยู่นะครับ
สมมติขันน็อตออกมามันก็จะมีฟันเฟืองมีเรือนมีเข็มอะไรเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดในนาฬิกาเรือนหนึ่งกว่าที่จะให้เข็มเดินได้คุณผู้ฟังว่ามันมหัศจรรย์ไหมครับคนที่คิดนาฬิกาจะต้องเป็นคนที่เก่งมากเลยแต่ทีนี้ถ้ามองบริบทที่ใหญ่กว่าจักรวาลของเราดวงดาวนับไม่ถ้วนนะครับวิ่งวนรอบกันแล้วก็ไม่ได้ชนกันแถมมีระเบียบในตัวมันเองมีศูนย์กลางมีดาวเคราะห์มีวงโคจรมีดาวบริวารทุกอย่างดูเป็นระเบียบไปหมดเลยมันมหัศจรรย์ไหมครับแล้วสิ่งเหล่านี้หากมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญมันก็คงเป็นเรื่องที่ดูจะเป็นไปไม่ได้หรืออาจจะมีการสร้างสรรค์อะไรขึ้นมามันดูมหัศจรรย์การที่เราเข้ากลับไปอยู่ในจิตวิญญาณนั่นแหละครับจะทำให้เราเข้าใจกฎของจักรวาลมากขึ้นเพราะบางทีจักรวาลกับจิตใจซับซ้อนไม่ต่างกันเลยและความสงบเท่านั้นที่จะทำให้คุณเข้าถึงสิ่งนี้ได้กับส่วนที่2ครับยิ่งคุณพูดน้อยฟังเยอะคุณจะยิ่งเรียนรู้เยอะจำได้ไหมครับ The quieter you are the more you hear ในการมีชีวิตประจำวันปฏิสัมพันธ์กับคนไม่ต่างกันเลยครับ A fool is known by his speech and a wise man by silence กับอีกประโยคนึงของเต้าเต๋อจริงครับ Those who talk do not know those who know do not talk คนที่พูดย่อมไม่รู้ส่วนคนที่รู้ย่อมไม่พูดคุณผู้ฟังคิดเห็นกับประโยคนี้อย่างไรบ้างครับแต่นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ถูกประพันธ์ไว้ในตำราเต้าเต๋อจริงยิ่งคนคนหนึ่งพูดเยอะก็เท่ากับว่าเขากำลังปิดกั้นระบบการเรียนรู้ของตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคนคนนั้นไม่ฟังผู้อื่นเลยแต่อีกคนคนหนึ่งเรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับฟังตั้งคำถามที่ชาญฉลาดผู้นั้นจะเป็นคนที่เรียนรู้เขาจะดูเป็นคนที่มีสติปัญญามากดังนั้นครับ the quieter you are the more you hear ยิ่งคุณเงียบสงบยิ่งคุณฟังมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งได้ยินและเรียนรู้ในสิ่งที่คนทั่วไปเข้าไม่ถึงมากเท่านั้นครับนี่คือข้อที่1ข้อที่2 silence is the greatest way to boost creativity and tranquility ความสงบจะทำให้คุณเข้าถึงความสร้างสรรค์จากภายในครับ creativity นั่นเองคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าหากพูดถึงบุคคลในประวัติศาสตร์ที่สร้างนวัตกรรมสร้างแนวคิดต่างๆนะครับเกือบ 80% นะครับล้วนได้ไอเดียเหล่านั้นมาจากช่วงเวลาที่เขากำลังผ่อนคลายหรืออยู่กับความสงบครับยกตัวอย่างท่านหนึ่งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับเขาเป็นคนที่คิดทฤษฎีสัมพัทธภาพนะครับแล้วก็เป็นทฤษฎีที่กระชอนโลกจนมาถึงทุกวันนี้แต่ทุกๆครั้งที่เขาต้องการคิดทฤษฎีอะไรต่างๆเขาจะใช้กิจวัตรนี้ครับเขาจะไปว่ายน้ำเฉยๆครับเขาจะไปว่ายน้ำเรื่อยๆอยู่กับความเย็นอยู่กับความเงียบสงบและเขามักจะได้ข้อมูลดีๆจากช่วงเวลานั้นเสมอโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรนะครับคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับไม่ได้นั่งครุ่นคิดอยู่ที่โต๊ะจนตัวเองเครียดเปล่าเลยครับเขาไปว่ายน้ำครับเขาไปลอยตัวบนน้ำปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปเรื่อยๆกับคนที่2นิโคลัสเทสลาครับนิโคลัสเทสลาครับจะทำงานสำคัญด้วยการปลีกวิเวกออกจากสังคมเพราะสำหรับเขานะครับไอเดียที่ดีที่สุดมักจะมาจากภายในความปรารถนาของเขาเองคุณผู้ฟังจึงจะเห็นภาพที่ว่าศิลปินหรือคนที่มีความคิดสร้างสรรค์จะต้องมีช่วงเวลาที่เขาไปอยู่คนเดียวเป็นช่วงเวลาที่ปลีกวิเวกกับผู้ชายอีกท่านหนึ่งก็คือคุณบิลเกตส์นะครับคุณบิลเกตส์ก็จะมีช่วงเวลาที่ดังมากคือ Think Week จะเป็นสัปดาห์ที่เขาปลีกวิเวกออกจากบริษัทเขาไปอยู่ในกระท่อมที่เขาได้ปลูกไว้อยู่เงียบๆไม่มีโทรศัพท์มีแค่หนังสือและก็รายงานการประชุมมันทำให้เขาได้ไอเดียที่ดีในการบริหารองค์กรมาจากช่วงเวลานั้นเลยครับทีนี้คุณผู้ฟังก็สามารถเอาไปปรับใช้ในการสร้างความคิดสร้างสรรค์นะครับความคิดสร้างสรรค์จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ยิ่งใหญ่กว่าความรู้ที่คุณได้จดจำมาด้วยซ้ำและการที่จะเข้าถึงความคิดสร้างสรรค์ล้วนมาจากภายในตัวท่านเองลองอยู่กับความสงบได้หรือเปล่าบางท่านอาจจะนั่งสมาธิบางท่านอาจจะปลีกวิเวกซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นจะต้องออกไปในที่ไกลๆเลยครับที่ห้องที่บ้านคุณก็ทำได้อยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่นั่นเองข้อที่3ครับ Silence send a powerful message the right word may be effective but no word was ever as effective at a rightly timed pause คำพูดย่อมทรงพลังแต่การสื่อสารที่ไร้ถ้อยคำในโอกาสที่ดีก็ทรงพลังไม่แพ้กัน Silence ครับหรือความเงียบก็สามารถส่งอิทธิพลหรือความหมายการสื่อสารที่ทรงพลังได้ยกตัวอย่างเช่นในพิธีศพนะครับก็จะมีช่วงเวลาที่สงบนิ่ง
ถ้าคุณผู้ฟังสังเกตดูดีๆนะครับช่วงเวลาที่สงบนิ่งทุกอย่างจะเงียบไม่มีเสียงจอแจจากคำพูดของคนและมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทรงพลังมากในแต่ละพิธีนะครับความสงบนิ่งครับแม้แต่ความเงียบหรือความสงบนิ่งมันก็เป็นสิ่งที่สื่อสารออกมาได้ทรงพลังไม่แพ้กันในการเจรจาต่อรองก็เช่นกันครับคนที่ฟังและแสดงความเข้าใจของอีกฝ่ายย่อมได้รับความเชื่อใจมากกว่าคนที่เอาแต่พูดหรือพ่นเสียงออกมาโดยที่ไม่สนใจคนรอบข้างอย่างที่3ในความขัดแย้งคนที่รู้จักเงียบระหว่างบทสนทนามักจะทำให้อีกฝ่ายได้กลับมาทบทวนถึงการกระทำของตัวเองเช่นกันมากกว่าที่จะโต้แย้งด้วยคำพูดแล้วจบลงด้วยความขัดแย้งที่ใหญ่โตยิ่งกว่าเดิมเห็นไหมครับความสงบหรือความเงียบมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังพอๆกับเสียงเลยเสียงที่มันเป็นคำพูดหรือเสียงอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำนะครับและปรัชญาบทสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงครับ Silence is the way for your power ความสงบและความสุขุมคือวิถีแห่งการสร้างบารมีและอำนาจครับผมจะนึกถึงกฎหนึ่งของ The 48 Laws of Power ครับของคุณโรเบิร์ตกรีน Say less than necessary จงพูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นฟังให้มากพูดให้น้อยเมื่อต้องพูดเท่าที่จำเป็นเพราะยิ่งคุณพูดเยอะคุณจะยิ่งกลายเป็นทาสของคำพูดได้มากขึ้นเท่านั้นครับคือคุณผู้ฟังครับอันนี้ต้องยอมรับว่าเมื่อไรก็ตามที่เราพูดเยอะเกินไปเรามักจะไปพูดอะไรที่กลับมาทำร้ายตัวเราเองเราอาจจะไปสัญญาในสิ่งที่เราทำไม่ได้เราอาจจะไปรับปากในสิ่งที่เราอาจจะเสียใจในภายหลังคำพูดมันเป็นอะไรที่ควบคุมยากมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ที่ความคิดของเรามันไม่ได้นิ่งเท่าที่ควรดังนั้นความสุขุมจะเป็นบ่อกเกิดแห่งสติปัญญาและความสร้างสรรค์ในชีวิตจงพูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นรับฟังให้มากขึ้นโลกของเราไม่ได้ต้องการคนพูดเก่งครับมีเยอะแล้วครับโลกของเราต้องการคนที่สงบฟังเก่งและพูดในสิ่งที่จำเป็นพูดเมื่อจำเป็นและคนเหล่านั้นจะกลายเป็นผู้นำเป็นผู้ที่มีอำนาจในท้ายที่สุดผู้ที่มีความสงบในจิตใจย่อมรู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อรับมือกับผู้อื่นซึ่งมันจะทำให้ผู้คนยกย่องเขาในภายหลังนั่นเองครับนี่คือส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาจากหนังสือ The 48 Laws of Power นะครับและถ้าคุณผู้ฟังต้องการเข้าถึง48กฎอย่างทองแท้นะครับผมได้ทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์เพราะเนื้อหาบางส่วนมันมีความดาร์กมากผมเองก็ไม่สามารถเอามาพูดในที่สาธารณะได้สามารถเข้าไปเรียนรู้ด้วยกันได้ในพรีเมียมคอนเทนต์นะครับส่วนสุดท้ายนี่ครับทั้งหมดนี้คือปรัชญาของเซนครับเกี่ยวกับเรื่องของความสงบและผมก็มั่นใจว่าในแทบจะทุกปรัชญานะครับอยากให้คนได้กลับมาอยู่กับความสงบมากขึ้นเพราะมันมีความโกลาหลมันมีความวุ่นวายเต็มไปหมดเลยครับในสังคมแต่สุดท้ายแล้วความสงบอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกแต่ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนโลกภายในของทุกๆท่านเองครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมพาเรามาเรียนรู้ด้วยกันใน The Philosophy และหากคุณผู้ฟังชื่นชอบปรัชญาเซนอยากที่จะยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้มีความสงบมีความสุขุมมากขึ้นก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ทำ The Philosophy ตอนหนึ่งครับเป็นของปรัชญาพุทธมีเนื้อหาคล้ายคลึงกันและผมเชื่อว่าจะสามารถทำให้คุณผู้ฟังได้ตื่นรู้เข้าถึงความสงบได้มากขึ้นซึ่งเดี๋ยวผมจะแนบ The Philosophy เอพิโซดก่อนไว้ในท้ายคลิปนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่เราได้มาเรียนรู้เรื่องพลังของความสงบด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ